ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาตกปลากันตอนเช้าๆนะครับหาปลาช่อนสักตัวนะครับเทสเหยื่อหยดน้ำเบิร์ดนะครับเดี๋ยวไปลองดูครับได้เลยครับอุ้ยได้แล้วโอ้โหอาจจะได้อ๋อในคลองหรือในบ่อครับในบ่อในคลองใช่ไหมครับ